หากการพิมพ์ซ้ำหัวตารางนะคะในบางครั้งเอกสารของเราอาจจะมีตารางที่มีความยาวมากกว่า1หน้าเราต้องการให้มีหัวตารางพิมพ์ซ้ำในทุกๆหน้าสามารถทำได้โดยวางเคอร์เซอร์ไว้ยังแถวที่เป็นหัวตารางคลิกที่แท็บที่ชื่อ Layout จากนั้นคลิกปุ่มที่ชื่อ Repeat Header Rows ท่านจะเห็นว่าเราได้หัวตารางเป็นแถวที่เราเลือกจะแสดงในทุกๆหน้า